แหละไม่เห็นตรงนั้นปล่อยตรงนั้นแหละดีเดียว ผมไปเริ่มกันเลยนะคะทีนี้ผมเริ่มจากนี่หมุนแม่โดนมาเลยนี่จิ้มนะครับนี่นะครับโดนาโดลูกเล็กนะครับผมจะมีลูกเดียวกันด้วยนี่แม่โดนาโดเลยตุ่มลูกมันใหญ่มากเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้อากาศมันนานลงไปใช่ไหมครับถ้าผมว่าเอ้าทำไมน้ำก็ไหลเดียวเพราะว่าอากาศมันซึมเข้าไปนะครับอากาศช่วงอากาศมันซึมเข้าไปจริงๆน้ำมันออกนะครับเพราะว่ามันจะดูดอากาศไปข้างบนนะครับที่อันเด่นมีเสียงดังช้านะอันนี้มันดูดอากาศใช่ไหมครับมันขึ้นลงนะครับแล้วก็ถ้าทำแบบนี้มันจะไหลลงเลยนะครับเป็นตัวลงเลยครับนี่เรียวมากเลยนะติ้วเรียวนี่แม่ใหญ่มากอันนี้นะครับเขาเรียกว่าทำขวดใหญ่บ้างดิก็ใช่เลยว่าอันนี้ขวดเล็กต่อไปขวดใหญ่นะนี่นะขวดใหญ่ตรงนี้ยังตรงแม่ต้องเลยจริงแม่ตัวนาโดเงียบเลยแม่ตอนแรกยังมีเสียงนะฮะเอาอีกรอบนะฮะแม่นี่แม่ตัวนาโดเลยแม่ต่อไปอันนี้ย่าตัวนาโดเฮ้ยแม่ไปติ้วเลยนะแม่ก็นี่แม่ติ้วเลยอะมาไหมตัวนาโดลงเลยเอาไปเลยครับโอเคเอาไปโยแม่ดูครับนี่รอบนึงอันนี้ลงยากนิดหน่อยนะคะเนี่ยเห็นไหมน้ำมันไหลลงมาเป็นทอร์นาโดอีกรอบนึงรอบนี้รอบเดียวแบบนี้แล้วเป็นเล่นขวดใหญ่ก่อนนะเห็นไหมเห็นไหม เอาพอแล้วนะพอแล้วเดี๋ยวมันหมดไอ้นั่น นี่นะต่อไปอันนี้เล่นเต็มที่เลยนะต่อไปพ่นทำมือจะเกิดไหมจะเกิดลูกเป็นทอร์นาโดเพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปแล้วมันของจริงลมร้อนลมเย็นมันจะหมุนมาหมุน